สัดส่วนหนี้สินครัวเรือนในประเทศกำลังพุ่งทะลุเพดานเลยนะคะคนจ่ายหนี้ไม่ไหวล้นเมืองแต่ว่าถ้าทีมงานบอกว่ามีสถาบันการเงินแห่งหนึ่งเนี่ยเพิ่งประกาศกำไรสุทธิพุ่งทะยานเกือบ 20% โอ้โหสวนกระแสมากครับ ใช่ค่ะ โดยที่รายได้รวมแทบไม่ขยับขึ้นเลยท่ามกลางพายุเศรษฐกิจที่บีบเค้นความสามารถในการใช้จ่ายขอบบนอย่างหนักหน่วงแบบนี้ ผู้ฟังทุกท่านคงสงสัยว่าพวกเขาทำเวทมนต์อะไรกับงดการเงินหลังบ้านกันแน่ คือมันไม่ใช่เวทมนต์หรอกครับ แต่มันคือศิลปะของการบริหารหน้าตักขั้นสูงเลย และเป็นสิ่งที่ทีมงานเราเรียกว่า วินัยในการตั้งรับเชิงรุกครับ วินัยในการตั้งรับเชิงรุกนะคะ ใช่ครับ ในโลกของการลงทุนเนี่ยการมุ่งแต่จะขยายอาณาจักรในวันที่เสบียงภายนอกขาดแคลนมันอาจจะนำไปสู่ความพินาศได้ สถาปนิกทางการเงินที่ชาญฉลาดเขาจึงเลือกที่จะหยุดขยายอาณาเขตชั่วคราวครับแล้วหันมาเทปูนเสริมโครงเหล็กให้กำแพงปราสาทเดิมหนาขึ้น เพื่อสร้างส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ให้แข็งแกร่งที่สุดนั่นเองค่ะ ถูกต้องเลยครับ งั้นก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วาระการวิเคราะห์เจาะลึกของทีมงานในวันนี้ กับภารกิจที่มีชื่อว่าการถอดรหัสงบการเงิน KTC ประจำไตรมาสที่ 2 พิมพ์เขียวคุมต้นทุนหนี้และแผนภูมิความปลอดภัยของหน้าตักค่ะ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ก่อนอื่นทีมงานต้องถามเพื่อเป็นการเตือนสติกันสักนิดนึงค่ะว่า ในสภาวะแบบนี้หน้าตักลงทุนของทุกท่าน ได้คัดกรองเฉพาะสินทรัพย์ที่มีแผงกันชนคุมค่าใช้จ่ายที่แข็งแกร่งไว้แล้วหรือยัง เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะภารกิจของทีมงานเราในวันนี้คือ เราจะนำข้อมูลสถิติตัวเลขทางบัญชีที่แท้จริง จากรายงานงบการเงิน มาผนวกกับมุมมองจากสถาบันชั้นนำครับ แล้วเอามาซ้อนทับบนแผนภูมิเทคนิคอลด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เพื่อค้นหา margin of safety สำหรับการลงทุนระยะยาว โดยที่ทุกท่านจะได้ไม่ต้องมากังวลกับความผันผวนของตลาดรายวันครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นที่ตัวเลขที่น่าตกใจที่สุดกันก่อนเลยค่ะ ทีมงานกลางรายงานงบการเงินประจำไตรมาสที่ 2 ของ KTC ออกมาดู สถิติทางบัญชีระบุชัดเจนมากว่า ตัวกำไรสุทธิพุ่งไปแตะระดับ 2,225.31 ล้านบาทเลยนะคะ ขยายตัวเติบโตโดดเด่นมากครับอยู่ที่17.44%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า ใช่ค่ะ17.44%ซึ่งตัวเลขนี้ทำเอาตลาดแปลกใจทีเดียว เพราะมันไปทลายความเชื่อเดิมๆที่ว่ากลุ่มธุรกิจบัตรเครดิตและสินเชื่อ จะต้องอ่อนแอตามภาพรวมมหาภาคที่เปราะบาง แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่หลังตัวเลขการเติบโตนี้น่าสนใจยิ่งกว่าครับ คือถ้าเรามองผิวเผิน มองแค่กำไรสุทธิ ทุกท่านอาจจะด่วนสรุปไปว่า KTC ต้องเร่งปล่อยสินเชื่อ หรือจัดแคมเปญการตลาดเชิงรุกอย่างหนักแน่จริงค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะคิดแบบนั้น ๆ แต่ข้อเท็จจริงทางบัญชีมันบอกเราว่า รายได้รวมของเขาขยับขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ คือเพิ่มขึ้นแค่0.3%ขยับมาอยู่ที่ระดับ 6,834 ล้านบาทเนาะ ใช่ครับ รายได้แทบจะทรงตัวเลยครับ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นประเด็นให้ทีมงานต้องตั้งคำถาม คือในมุมมองการประเมินมูลค่ากิจการ การที่รายได้โตแค่0.3%มันสะท้อนว่าเครื่องยนต์การเติบโตของเขากำลังตันหรือเปล่าคะ เพราะในระยะยาวเนี่ยเราไม่สามารถรีดกำไรจากการลดต้นทุนไปได้เรื่อยๆ โดยที่รายได้ไม่โตตาม เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และเป็นจุดที่นักลงทุนระยะยาวต้องระวังจริงๆ แต่สำหรับกรณีของ KTC ในสภาวะปัจจุบัน เราต้องเข้าใจก่อนว่า นี่ไม่ใช่ภาวะที่เครื่องยนต์ตันนะครับ อ้าวแล้วมันคืออะไรคะ มันคือความตั้งใจที่จะชะลอเครื่องยนต์ครับ ฝ่ายบริหารเขากำลังเข้าสู่โหมดที่เรียกว่า quality over growth หรือการเน้นคุณภาพเหนือปริมาณนั่นเองครับ หมายความว่าการเร่งปั้มยอดสินเชื่อในจังหวะที่หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงปรี๊ดขนาดนี้ มันมีความเสี่ยงสูงเกินไปใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ มันเข้ากับการเปิดประตูรับหนี้เสียเข้ามาในพอร์ตแบบเต็มๆ ซึ่งผลขาดทุนที่ตามมาเนี่ย มันจะกัดกินกำไรหนักกว่าการปล่อยให้รายได้ทรงตัวเสียอีกครับ ถ้าอย่างนั้นกำไรบรรทัดสุดท้ายที่เติบโตมหาศาลขนาดนี้ กลไกหลังบ้านเขาทำกันยังไงคะ คือทีมงานเห็นตัวเลขค่าใช้จ่ายรวมลดลงถึง6.9%ตอนแรกสารภาพเลยว่าคิดว่าเขาใช้วิธีลดจำนวนพนักงานซะอีก หลายคนก็คิดแบบนั้นครับ หรือไม่ก็อาจจะตัดงบการตลาดทิ้งไปเลย เพื่อปั้นตัวเลขกำไรระยะสั้น การลดค่าใช้จ่ายแบบฉับฉวยแบบนั้นเนี่ย มันไม่ใช่สไตล์การบริหารที่ยั่งยืนครับ ถ้าเราชำแหละโครงสร้างงบดูหลังบ้านอย่างละเอียด เราจะเห็นว่าฟันเฟืองการรีดลดค่าใช้จ่าย6.9%หรือ
มันมาจาก2ฟันเฟืองหลักครับ ฟันเฟืองแรกคืออะไรคะ ฟันเฟืองแรกคือการลดลงของผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น หรือที่นักวิเคราะห์เรียกกันว่า ECL ครับ ตัว expected credit loss ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ตัวเลข ECL นี้ลดลงไปถึง13.9%เลยทีเดียว โอ้โห แอบสงสัยเลยค่ะว่า ในยุคที่คนเบี้ยวหนี้กันเป็นว่าเล่นแบบนี้ เขาทำยังไงถึงกดตัวเลขการต้องสำรองตรงนี้ ลงไปได้ถึง13.9%คะ กลไกหลักมันอยู่ที่การบริหารจัดการคุณภาพพอร์ตอย่างเข้มงวดตั้งแต่ต้นทางเลยครับ แทนที่จะปล่อยสินเชื่อให้ทุกคนเพื่อเอาเป้ายอดขาย เขากลับนำระบบวิเคราะห์ข้อมูลมาคัดกรองความเสี่ยงแบบรัดกุมมาก คือเลือกเจาะเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่มีฐานรายได้มั่นคง แล้วก็มีประวัติการชำระเงินที่ชัดเจนแบบนี้หรือเปล่าคะ ใช่ครับ พอคุณภาพสินเชื่อใหม่ๆที่เข้ามาเป็นกลุ่มความเสี่ยงต่ำโมเดลทางบัญชีก็เลยไม่จำเป็นต้องตั้งสำรองล่วงหน้าเผื่อไว้เยอะเกินไป ผลก็คือตัวเลข ECL ที่ถูกบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายมันก็เลยลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ ฟังดูแล้วเปรียบเสมือนร้านอาหารเลยนะคะ ที่เลิกจ้างคนไปยืนแจกใบปลิวหน้าร้านเพื่อหวานแหเรียกลูกค้าใหม่ๆ เพราะสุดท้ายอาจจะได้ลูกค้าที่ทานแล้วหนีบินไม่ยอมจ่ายเงิน เห็นภาพชัดเจนมากครับ ใช่ไหมคะ สู้หันมาโฟกัสกับการลดขยะอาหารในครัว แล้วเสิร์ฟเฉพาะลูกค้าประจำที่มีกำลังซื้อดีกว่า รายได้หน้าร้านอาจจะเท่าเดิม แต่เงินสดที่เหลือเก็บในลิ้นชักหลังร้านกลับเพิ่มขึ้นมหาศาล นี่คือกลยุทธ์ที่เน้นประสิทธิภาพจริงๆค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงประเด็นมากครับ และนั่นก็นำเรามาสู่ฟันเฟืองตัวที่ 2 ที่ทรงพลังไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือการรีดต้นทุนทางการเงินหรือ cost of funds ใช่ไหมคะ ทีมงานเห็นตัวเลขในไตรมาสนี้เขาลดต้นทุนส่วนนี้ลงได้ถึง16.1%เลยนะคะ ใช่ครับ ลดลงเยอะมากจนน่าตกใจ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ คือในปัจจุบันที่ดอกเบี้ยนโยบาย แล้วก็ติดทางดอกเบี้ยทั่วโลกเนี่ยมันยังค้างอยู่ในระดับสูง การที่สถาบันการเงินสักแห่งจะหาแหล่งเงินทุนที่ถูกลงได้ถึง16.1%มันเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์ยังไงคะเขาไปหาเงินทุนต้นทุนต่ำมาจากไหน ตรงนี้แหละครับคือความชาญฉลาดในการบริหารจัดการสภาพคล่องของเขา กลไกเบื้องหลังคือการบริหารกระแสเงินสดเชิงรุกครับ คือหุ้นกู้ชุดเดิมๆบางส่วนที่เคยออกไว้ พอถึงรอบครบกำหนดชำระ ฝ่ายบริหารเขาไม่ได้หลับหูหลับตาออกหุ้นกู้ใหม่ในอัตราดอกเบี้ยที่แพงขึ้นตามตลาด เพื่อมาโปะหนี้เดิมทั้งหมดครับ อ๋อแสดงว่าเขามีการปรับสัดส่วนการกู้ยืมใหม่ ถูกต้องครับ เขาผสมผสานระหว่างเงินกู้ระยะสั้นที่มีต้นทุนต่ำกว่าในบางจังหวะ เข้ามาช่วยเกลี่ยต้นทุน แล้วน่าจะอาศัยข้อได้เปรียบจากตัวเครดิตเรตติ้งที่แข็งแกร่งของบริษัทด้วยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ พอเรตติ้งดีเขาก็มีอำนาจต่อรองกับสถาบันการเงิน และก็นักลงทุนในตลาดตราสารหนี้ ผลที่ตามมาก็คือต้นทุนทางการเงินโดยเฉลี่ย หรือ blended cost of fund มันก็เลยปรับตัวลดลงครับ พอเอาฟันเฟือง2ตัวนี้มาทำงานร่วมกันทั้งการกดตัวเลข ECL และการลดต้นทุนทางการเงิน มันก็เลยส่งผลให้อัตราส่วน cost to income ratio บีบตัวลดลงมาเหลือเพียง34.6%เท่านั้นเอง ถือว่าเป็นระดับความเป็นเลิศเลยนะคะ และความมุ่งมั่นในการสร้างเสถียรภาพนี้ ก็ได้รับการยอมรับจากสถาบันชั้นนำอย่างเป็นเอกฉันท์ด้วยครับ ทีมงานกลางรายงานประเมินจากบล.ฟิลิป แล้วก็บล.บัวหลวงดู ทัศนะตรงกันเป๊ะเลยค่ะว่ากลยุทธ์ quality over growth ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันดันให้อัตราส่วนเงินสำรองพึงมีต่อสินเชื่อด้อยคุณภาพ หรือ coverage ratio พุ่งขึ้นไปยืนขอบบนอย่างแข็งแกร่งมาก ใช่ครับ ตอนนี้ไปยืนเหนือ408%เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปลอดภัยจากหนี้เสียถาวรแบบสุด เพื่อให้ผู้ฟังทุกท่านเห็นภาพง่ายๆนะคะ สมมติว่าเขามีหนี้เสียอยู่100 บาท ตามมาตรฐานบัญชีทั่วไปอาจจะตั้งสำรองเผื่อไว้สัก100นิดๆก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่สิ่งที่ KTC ทำคือเขามีเงินสำรองเตรียมพร้อมไว้รับแรงกระแทกถึง408 บาทเลยนะคะ ๆ ความหนาของกำแพงระดับนี้ มันมีนัยสำคัญมากครับ เพราะถ้าเศรษฐกิจเกิดสะดุดลงไปอีก บริษัทก็แทบจะไม่มีแรงกดดัน ที่จะต้องมาตั้งสำรองพิเศษก้อนใหญ่ๆอีกแล้วทำให้กำไรหลังจากนี้จะมีเสถียรภาพมาก สถาบันเขาเลยประเมินราคาเป้าหมายพื้นฐานเชิงมูลค่าสะสมยาวเอาไว้ ในกรอบระนาบ 39.00 ถึง 42.00 บาทครับ แต่ความแข็งแกร่งของงบการเงินเนี่ยมันบอกเราแค่ว่าปราสาทหลังนี้มีโครงสร้างทนทานพายุแค่ไหน แต่มันไม่ได้บอกนะคะว่า เราควรจะซื้อตั๋วเข้าไปอยู่ในปราสาทนี้ในราคาเท่าไหร่ เปรียบเทียบได้ดีครับ เพราะต่อให้กิจการจะยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่ถ้าเราเข้าไปซื้อในจังหวะที่คนกำลังแห่แย่งกันเข้า ราคาตั๋วก็อาจจะแพงจนไม่เหลือ margin of safety เลย ทีมงานก็เลยต้องนำข้อมูลกระดานราคามาประกอบการตัดสินใจด้วยค่ะ ถูกต้องครับ
ปรัชญาการลงทุนที่แท้จริงคือการปกป้องเงินต้น เราจึงต้องเปลี่ยนผ่านจากมูลค่าพื้นฐาน สู่กลไกพฤติกรรมราคาทางเทคนิคครับ เพื่อประเมินจุดเข้าออกที่ปลอดภัยที่สุด จากที่ทีมงานวิเคราะห์ หน้าปัดกระดานราคาตามพฤติกรรมตลาด พิกัดเทคนิคเพื่อหา Margin of Safety มันแสดงให้เห็นฐานสะสมหนาแน่นขอบล่องตรงไหนคะ จากแผนภูมิเทคนิคนะครับ เราจะเห็นว่าราคาได้สร้างฐานสะสมหนาแน่น ในกรอบแนวรับสำคัญอยู่ที่ 38.00 ถึง 39.00 บาทครับ อ๋อ ซึ่งมันซ้อนทับพอดีกับมูลค่าเป้าหมายเชิงพื้นฐานขอบล่างที่สถาบันให้ไว้เลยนะคะ ใช่ครับ เป็นจุดบรรจบที่น่าสนใจมาก แต่ในขณะเดียวกันโซนด้านบนก็มีแนวต้านยุทธศาสตร์รอทดสอบอยู่ ในกรอบระนาบ 42.00 ถึง 44.00 บาทครับ ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นบทเรียนการรักษาหน้าตัก ทีมงานอยากจะเตือนสติผู้ฟังทุกท่านว่า ไม่ควรวิ่งไล่ราคาเด็ดขาดนะคะ ในจังหวะที่ราคาเหวี่ยงตัวขึ้นไปชนแนวต้านขอบบนแถว 42 ถึง 44 บาท ใช่ครับ การไปซื้อตรงนั้นอัตราส่วนผลตอบแทนต่อความเสี่ยงจะไม่คุ้มค่าเลย ยุทธศาสตร์ที่เราแนะนำคือ ให้ใช้ประโยชน์จากความผันผวนของตลาดสากลครับ ไม่ว่าจะมีข่าวร้ายอะไรมากระทบ หน้าที่ของเราคืออดทนรอ รอคอยจังหวะที่ราคาพักตัวสร้างฐานหรือยกโลเป็นไฮโลบริเวณแนวรับขอบล่างแถว 38 ถึง 39 บาทใช่ไหมคะ ถูกต้องที่สุดครับ การทำแบบนี้จะค้ำประกันความรอดของเงินต้น และยังช่วยปั้นผลตอบแทนจากกระแสเงินสดปันผลที่ยั่งยืนสำหรับพอร์ตเกษียณของทุกท่านด้วยครับ ถือว่าเป็นการถอดรหัสที่ครบถ้วนทั้งปัจจัยพื้นฐานและเทคนิคเลยนะคะ เป็นศิลปะของการบริหารหน้าตักลงทุนอย่างแท้จริงค่ะ และสำหรับส่วนสนับสนุนหลังบ้านในวันนี้นะครับ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนับสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลัง ในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติ ตัวเลข ข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุงวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ ใช่เลยค่ะ กระสุนทุกนัดมีความหมายกับทีมงานมากๆ สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียน วิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพงอัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้น หรือคดีขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับ และก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้ ทีมงานอยากจะฝากคำถามปลายเปิดเพื่อกระตุ้นความคิดกันสักนิดค่ะ หลังจากชำแหละพิมพ์เขียวกำไร 2,200 ล้าน พ่วง coverage ratio สูง 408% ของ KTC ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยขับเคลื่อนหลักที่การันตีความปลอดภัยขอบล่าง คือวินัยการรีดลดต้นทุนทางการเงินและ ECL หรือว่าเป็นพิกัดแนวรับเชิงเทคนิคอลตรงระนาบ 38 ถึง 39 บาทคะคอมเมนต์มุมมองของทุกท่านไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ มาร่วมแชร์มุมมองกันเยอะๆนะครับ วันนี้ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการวิเคราะห์เจาะลึกครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน